เรื่องราวเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2และต่อเนื่องมาถึงสงครามอินโดจีนฝรั่งเศสล้มเหลวในการกลับมาปกครองประเทศในแถบอินโดจีนอีกครั้งด้วยเหตุนี้เองจึงยอมให้เอกราชแก่กัมพูชาในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2496ดังนั้นกัมพูชาจึงก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2496ภายใต้การปกครองของพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุ ในวันที่ 13 มีนาคมถึง 7 พฤษภาคม ปี 2497 ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ให้กับเวียดนามเหนือในการรบครั้งสุดท้ายที่มีชื่อว่ายุทธการเดียนเบียนฟู ในขณะนั้นสหรัฐอเมริกาต้องการให้มีการแบ่งเวียดนามเพื่อให้มีการคานอำนาจกัน โดยตกลงจะแบ่งเวียดนามออกเป็นเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ และสหรัฐอเมริกาตัดสินใจที่จะแทรกแซงเวียดนามใต้โดยให้เหตุผลที่ว่าไม่สามารถรักษาประเทศได้ด้วยตนเองด้วยเหตุนี้วันที่ 2 สิงหาคม 2507 อุบัติการณ์อ่าวตังเกียจึงเกิดขึ้นโดยสหรัฐอเมริกาและสงครามเวียดนามซึ่งเป็นสงครามที่ปราศจากเหตุผลก็เริ่มขึ้นณบัดนี้ขณะนั้นกัมพูชาซึ่งมีชายแดนติดกับเวียดนามจึงถูกใช้เป็นเส้นทางในการลำเลียงคนและสินค้าจากเวียดนามเหนือด้วยเหตุนี้สหรัฐอเมริกาจึงรู้สึกไม่พอใจและเริ่มทิ้งระเบิดลงในแนวชายแดนของกัมพูชาชาวกัมพูชาซึ่งรู้สึกโกรธแค้นจึงได้ประกาศเลิกสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาในปี พ.ศ. 2508 และวันนี้ก็มาถึงวันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2513 ในโอกาสที่กษัตริย์สีหนุเสด็จเยือนจีนและสหภาพโซเวียตนายพลลอนนอนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาได้เริ่มทำการรัฐประหารขับไล่กษัตริย์สีหนุและมีการจัดตั้งระบบการปกครองแบบฝักใฝ่ฝ่ายอเมริกันขึ้นเมื่อได้เข้าปกครองกัมพูชาเรียบร้อยแล้วสหรัฐอเมริกาจึงทิ้งสารเคมีกำจัดวัชพืชจำนวนมากหรือที่เรียกว่าสารส้มและปูพรมระเบิดเข้าไปในดินแดนกัมพูชาซึ่งเป็นที่ตั้งของอุโมงค์เวียดกงในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2512 จนถึงปี 2516 เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ B-52 ของสหรัฐอเมริกาซึ่งได้รับการอนุมัติจากประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันได้ทิ้งระเบิดจำนวนกว่า 540,000 ตันจากแหล่งอ้างอิงสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดประมาณ 160,000 ตันลงที่ญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ในขณะนั้นการทิ้งระเบิดโดยกองทัพสหรัฐฆ่าชีวิตพลเรือนกัมพูชาไปเป็นจำนวนมากแม้ว่าจะไม่มีการนับที่แน่นอนแต่คาดว่ามีพลเรือนที่เสียชีวิตมากถึง 500,000 คนจากการทิ้งระเบิดในครั้งนี้จากผลของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ความรู้สึกต่อต้านชาวอเมริกันและระบบการปกครองของรอนนอนในกัมพูชาจึงเริ่มแผ่ขยายออกไปอย่างต่อเนื่องและเพิ่มทวีขึ้นอย่างรวดเร็วพลเรือนที่เสียชีวิตในการทิ้งระเบิดครั้งนี้จึงถูกเรียกว่าทุ่งสังหารแห่งแรกตามที่กล่าวกันว่าประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวของผู้ชนะดังนั้นจึงไม่มีใครกล่าวถึงทุ่งสังหารที่กองทัพสหรัฐกระทำขึ้นอย่างไรก็ตามสำหรับลัทธิทุนนิยมเสรีการตายเป็นวิธีแรกและวิธีสุดท้ายในการช่วยเหลือประชาชนกล่าวโดยพรพจน์ในที่สุดเขมรแดงหรือกัมพูชาแดงนำโดยการนำของนายพรพจน์ก็ขยายอำนาจอย่างรวดเร็วและด้วยบรรยากาศที่ประชาชนกำลังรู้สึกต่อต้านอเมริกาและต่อต้านรัฐบาลทำให้ชาวกัมพูชามากกว่าครึ่งหนึ่งต้องการที่จะสนับสนุนคนกัมพูชาด้วยกันเองในเวลานั้นประชาชนกัมพูชาไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในอนาคตและ 13 วันก่อนการล่มสลายของไซง่อนในเวียดนามใต้ในวันที่ 30 เมษายน 2518 วันที่ 17 เมษายน 2518 เขมรแดงนำโดยนายพรพจน์ก็เข้ายึดพนมเปญแต่นายพรพจน์คนบ้าคนนี้มีความคิดที่บ้าคลั่งมากกว่านั้นโดยเขาต้องการก้าวไปข้างหน้าอย่างยิ่งใหญ่แบบลัทธิเหมาหรือแบบเหมาเจ๋อตุงซึ่งทำให้คนทั้งประเทศกลับไปเป็นชนชั้นกรรมกรหรือชนชั้นใช้แรงงานทันทีที่เขาขึ้นสู่อำนาจเขาก็เริ่มไล่ผู้คนออกไปยังชนบทเพื่อทำนารวมและในเวลานั้นพนมเปญมีประชากร 2 ล้านคนแต่เพียง 3 วันหลังจากการยึดครองของเขมรแดงประชากรในพนมเปญลดลงเหลือแค่ 25,000 คนในเวลานั้นมีผู้เสียชีวิตประมาณ 20,000 คนบนท้องถนนเพียงลำพังขณะที่พวกเขาถูกกวาดต้อนให้ออกไปยังชนบทเพื่อให้ไปเป็นชนชั้นใช้แรงงานและผู้ที่เคยศึกษาในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นแพทย์ครูทนายความหรืออาชีพอื่นๆที่กล่าวว่าเคยได้รับการศึกษาในสังคมก็เริ่มถูกฆ่า
ถ้าคุณสวมแว่นตาคุณจะถูกฆ่าเพราะใช้วัตถุทุนนิยมและถ้าเกิดใครพูดภาษาอังกฤษได้ก็จะถูกฆ่าในฐานะสายลับอเมริกันนอกจากนี้พวกเขาจะถูกฆ่าถ้าพวกเขาใช้สิ่งของอื่นนอกเหนือจากที่รัฐบาลแจกจ่ายให้และถ้าเกิดมือของคุณอ่อนนุ่มคุณก็จะถูกฆ่าเพราะนั่นหมายความว่าคุณไม่เคยทำงานหนักมาก่อนนักกีฬาประมาณ 2,000 คนที่เคยเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติและผู้เคร่งศาสนาก็ไม่มีข้อยกเว้นก็จะถูกฆ่าเช่นกันพวกเขายังกล่าวด้วยว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองกระสุนถ้าเขานำมาใช้ฆ่าคนและพวกเขาก็ไม่ได้ใช้กระสุนนอกจากนี้เด็กๆจะถูกแยกออกจากพ่อแม่ทันทีที่พวกเขาเกิดดังนั้นทุกหลักสูตรของโรงเรียนจึงได้รับการสอนโดยรัฐและนำไปสู่การใช้ชีวิตแบบกลุ่มและมีการนำระบบบังคับแต่งงานโดยจัดขึ้นโดยรัฐมาใช้ผู้ที่เคยได้รับการศึกษามาก่อนจะต้องกลายเป็นเกษตรกรอย่างเลี่ยงไม่ได้และครูเริ่มได้รับมอบหมายโดยสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ที่ได้รับการศึกษาจากพรรคคอมมิวนิสต์เท่านั้นดังเช่นนี้จึงทำให้เกิดทุ่งสังหารครั้งที่ 2ซึ่งตรงกับปีพ.ศ. 2518 จนถึงปลายปี 2521ไม่มีสถิติแน่นอนสำหรับจำนวนผู้เสียชีวิตในเวลานั้นแต่ปัจจุบันมีการคาดเดาว่าน่าจะสูงถึงประมาณ 1.5 ถึง 2 ล้านคนประชากรเพิ่มขึ้นจาก 6.5 ล้านคนในปี 2503 เป็นประมาณ 7.5 ล้านคนในปี 2518 และลดลงเหลือประมาณ 6.7 ล้านคนในช่วงระบบการปกครองของเขมรแดงในปี 2522 อย่างไรก็ตามการลดลง 800,000 คนจำนวนนี้เป็นจำนวนที่ยังไม่รวมประชากรที่เพิ่มขึ้นดังนั้นจำนวนที่แท้จริงจึงเป็นจำนวนที่ลดลงมากกว่านั้นกล่าวอีกในหนึ่งคือในช่วง 4 ปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518 จนถึงพ.ศ. 2521 มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 1 ล้านคนโดยไม่มีภัยธรรมชาติหรือการรุกรานจากภายนอกแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ประชากรประมาณ 20% หายไปในช่วงเวลา 4 ปีย้อนกลับมาสู่เรื่องราวกันต่อนะคะพรพตซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามเหนือเริ่มห่างเหินจากเวียดนามหลังจากเวียดนามรวมเป็นหนึ่งเดียวพรพตกลัวว่าเวียดนามจะบุกกัมพูชาเนื่องจากว่าเวียดนามกำลังวางแผนให้สหพันธ์อินโดจีนมีอำนาจทางทหารที่โดดเด่นดังนั้นผู้ที่พูดภาษาเวียดนามศึกษาในเวียดนามหรือเกี่ยวข้องกับเวียดนามเริ่มถูกลักพาตัวและฆ่าในที่สุดในวันที่ 30 เมษายน 2520 ซึ่งเป็นวันครบรอบ 2 ปีของการรวมชาติเวียดนามพวกเขาได้เริ่มการโจมตีทางทหารครั้งใหญ่ในเวียดนามในวันที่ 25 ธันวาคม 2521 เวียดนามนำกำลังทหาร 150,000 คนบุกกัมพูชาหลังจากกองทหารเวียดนามได้ต่อสู้เป็นเวลาแค่ 2 สัปดาห์ก็สามารถต้อนกองกำลังเขมรแดงของนายพรพตซึ่งเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเป็นแอดเวนเจอร์ให้เข้าไปในป่าและพรพตก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ 15 เมษายน 1998 ดังนั้นแล้วผู้ที่กระทำในเหตุการณ์ทุ่งสังหารหรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในครั้งนั้นได้รับผลกรรมอย่างไรตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 ศาลอาชญากรรมสงครามกัมพูชาซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยสหประชาชาติได้ใช้เงินกว่า $3 ล้านในการพิจารณาคดีซึ่งยืดเยื้อเป็นเวลากว่า 11 ปีและตัดสินลงโทษได้เพียงแค่ 3 คนเท่านั้นทุ่งสังหารในกัมพูชาเป็นโศกนาฏกรรมที่ผู้คนในชาติต้องทนทุกข์ทรมานจากบรรดาประเทศมหาอำนาจเป็นเหตุการณ์ที่ผู้นำทางการเมืองที่ไร้ความสามารถและโลภเข็นฆ่าประชาชนของตนเองและเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้เห็นว่าสิ่งที่น่ากลัวอาจเกิดขึ้นได้หากคนโง่มีความเชื่อมั่นในตนเองถึงแม้ว่าเหตุการณ์นี้จะห่างหายไปจากความทรงจำของหลายๆคนแล้วก็ตามแต่น้ำตาของกัมพูชาก็ยังพรั่งพรูอย่างต่อเนื่อง